เป็นรอยแต่เป็นทางผ่านค่ะทางเดินของถ้ำค่ะห้ามแตะสัมผัสน้ำที่ห้ามแตะน้ำเพราะว่าสัมผัสเกิดการหมองคล้ำถ้าคุณเคาะหันทันทีเลยค่ะลงบาดาลค่ะเป็นโพรงกันปีกของนกแล้วก็ขานกสามขึ้นไปจนถึงสูงกว่าในสายอยู่ในดินแต่เริ่มร้อนนะก่อนค่ะมีตาน้ำแต่ว่าก็ยังขาวอยู่ค่ะถ้ำเป็นไททันนี่คือถ้ำเป็นค่ะถ้ำเป็นจะร้อนถ้ำตากอากาศเย็นๆค่ะออโต้มานี่สวัสดีครับ1 ใบครับ1 ใบนะคะ20 บาทมีไกด์ไหมมีค่ะเสือค่ะไกด์ท้องถิ่นไม่มีเงินเดือนแล้วแต่ให้50 บาทนะคะในถ้ำกว้าง5 ไร่ 7จะโดนยาจุนต่างให้ฟังว่ามีอะไรบ้างเป็นการท่องถิ่นแล้วแต่ไม่มีเงินเดือนนะคะแต่จะให้นะคะแล้วแต่จะให้ใช่ไหมโอเคครับมาทางนี้นะคะได้ครับผมถ่ายภาพกันหน้าปากถ้ำก่อนนะคะจะได้สวยๆนะคะเห็นคือถ้ำใหญ่สุดในจังหวัดราชบุรีค่ะในที่5 ไร่เศษของถ้ำค่ะครับผมระยะทางในถ้ำ500 เมตรไปกลับ500 เมตรของถ้ำนะคะโลศีรษะด้านบนค่ะขิงยอดคมโลศีรษะขิงยอดข้างบนนะคะเดินมาทางด้านขวาดีกว่าค่ะมาทางขวามือบันได3 ชั้นจะไม่เคยมีคนลื่นหกล้มค่ะเราหน้า3 ขั้นนี้ค่ะจะชันนะคะแต่หนังถ้ำด้านขวากันหกล้มได้ค่ะขวามือแตะกันหกล้มช้าๆลงศีรษะนะคะเข้าก้าวลองพื้นลื่นเป็นทางลาดค่ะระวังลื่นหกล้มนะคะครับลองพื้นลื่นค่ะดูสิคะในถ้ำกว้างใหญ่มากค่ะนะคะจะรับพัดไหมคะพัดจะได้ขายร้อนไหมคะอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ใช้อีกทีตอนหลังข้อห้ามของการเข้าชมถ้ำนะคะเข้าถ้ำแล้วห้ามเคาะหินเด็ดขาดหรือห้ามแตะสัมผัสเป็นถ้ำหินปูนค่ะเติบโตช้าแตกหักง่ายมากค่ะมีอยู่8 ห้องโถงใหญ่ค่ะนะคะ8 ห้องโถงใหญ่มี8 ห้องข้างบนข้างขวามือของท่านนะคะเป็นหินย้อยคล้ายหัวช้างมีตามีงาธรรมชาติถัดจากหัวช้างเป็นดอกไม้นะคะดอกจำปีดอกจำปาของถ้ำค่ะดอกจำปีดอกจำปาในสมัยก่อนในถ้ำหินจะขาวมากพอใช้ไฟสปอตไลท์2 หน้าค่ะดำแล้วเกิดการหมองคล้ำเป็นรอยไหม้เนื่องจากไฟสปอตไลท์มันร้อนเกินไปค่ะทำให้หินดำแล้วหมองคล้ำเร็วได้ค่ะนะคะไม่เหมือนพวก LED ค่ะนะคะเมื่อก่อนใช้สปอตไลท์เหรอครับใช้มากเกินไปค่ะมันเลยดำค่ะรู้ถ้าไม่ถึงการนะคะครับผมห้องแรกของถ้ำนะคะโถงอาคันตุกะเป็นห้องต้อนรับแขกด้านซ้ายรูปร่างของเทพเจ้าค่ะมี3 องค์ของคนจีนนะคะเรียกกันว่าฮกลกซิ่วเกิดเองโดยธรรมชาติค่ะสำหรับคนจีนนับถือเกี่ยวกับโชคลาภค่ะนะคะหินงอกคล้ายๆฮกลกซิ่วค่ะธรรมชาติค่ะมันก็อบซาวน่าค่ะเดี๋ยวออกไปก็หายร้อนค่ะนะคะใช่รู้สึกเหมือนอบซาวน่านะถ้าลองก้อนหินผ่านลมช้าๆนะคะเดี๋ยวออกไปอากาศหนาวเย็นค่ะนะคะดูตรงนี้สิคะด้านซ้ายมือนะคะรูปร่างคล้ายพระหัตถ์ของพระมือขวาโป้งชี้กลางนางก้อยคล้ายๆพระหัตถ์ของพระพุทธรูปค่ะหัวที่หน้าตัดพอจะมาออกไหมคะจินตนาการนะคะใช่คล้ายอยู่ครับผมถ้ามีในตรงนี้สิคะมองไปข้างๆขวามือค่ะด้านข้างคล้ายเป็นหน้าผู้ชายอ้าปากมี2 คนค่ะตาจมูกปากคางและเข่านะคะคนที่2ค่ะเหมือนพวกอินเดียแดงตาสันจมูกช่วงปากกำลังซ้อนกัน2 คนค่ะเหมือนผู้ชายตอนนี้คล้ายๆหัวเสือเห็นไหมคะเหมือนหัวเสือเหมือนหัวเสือมีหินรูปร่างต่างๆแล้วคันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการเนาะใช่ค่ะใช่นะคะสู่ห้องที่2นะคะขอช้าๆลองพื้นลื่นค่ะที่ลองพื้นลื่นนะคะคุณพี่ลองหันกลับไปที่ประตูสิคะด้านหลังมองไปสูงๆนะคะเป็นหินย้อยลงมาม่านประตูม่านใสย้อยห้อยระยะค่ะคล้ายม่านประตูของถ้ำธรรมชาติเลยค่ะอ๋อครับอายุถ้ำแห่งนี้หลายล้านปีค่ะ250 ล้านปีขึ้นไปค่ะ250 ล้านปีขึ้นไปถ้ำใต้ท้องทะเลในสมัยก่อนค่ะนะคะเป็นทะเลกลางในสมัยก่อนเมื่อก่อนพบเปลือกหอยหน้าถ้ำมากมายค่ะ
ตอนนี้ยังมีไหมครับเปลือกหอยหน้าถ้ำเปลือกหอยตอนนี้ไม่ได้เก็บไปค่ะมันตกไปหมดเวลาทำทางขึ้นค่ะนะคะปูซีเมนต์โบกถ้าเป็นหมดเลยค่ะมันไม่เห็นเปลือกหอยแล้วค่ะโอเคครับตรงนี้ก็สวยมาดูตรงนี้สิคะเห็นไหมคะด้านซ้ายเราเรียกกันว่าเกลียวหินปูนรูปร่างเหมือนชายของผ้าม่านถ้าแตะสัมผัสเกิดการหมองคล้ำถ้าคุณเคาะหักทันทีเลยค่ะเหมือนกับชายผ้าม่านไม่ควรเคาะหรือแตะเด็ดขาดค่ะบางอย่างก็โปร่งแสงทะลุผ่านได้ทุกกลีบค่ะคือมีหลากหลายรูปทรงเนาะมีหลายแบบค่ะมีหลายแบบค่ะครับเดี๋ยวพอไปดูหินย้อยกำลังเกิดใหม่ทางถ้ำเยอะมากหินย้อยเกิดใหม่ๆนะคะหินย้อยเกิดใหม่แล้วใช่ค่ะยังเป็นถ้ำเป็นทางถ้ำนี่คือถ้ำเป็นค่ะถ้ำเป็นจะร้อนถ้ำตายอากาศเย็นๆค่ะคือถ้ำอากาศนี่คือร้อนชื้นนี่คือถ้ำเป็นทางถ้ำใช่ร้อนนี่คือถ้ำเป็นใช่ไหมเป็นค่ะเป็นถ้ำตายนะคะถ้าไปถ้ำไหนก็ตามแต่ที่เกาะอากาศถ่ายเทแสดงผ่านนี่คือถ้ำตายถึงจะไม่เติบโตนั่นเองค่ะไม่เติบโตแล้วค่ะนี่คือถ้ำตายทางถ้ำนะคะข้อที่สองนะคะสิวะสถานสิวะพระเจ้าหลักเมืองของถ้ำหินงอกค่ะหินงอกเกิดจากน้ำจากหินย้อยไหลลงสู่พื้นค่อยๆสะสมครอบคลุมเป็นหินงอกเข้ามาเองได้ค่ะย้อยมาจากตรงโน้นจากยกน้ำจากข้างบนก่อนค่ะจากหินย้อยค่ะไหลลงสู่พื้นดินค่ะแล้วก็เป็นหินงอกเข้ามาเองได้ค่ะขึ้นมาตรงนี้ใช่ค่ะนะคะตอนนี้ก็สวยนะคะรูปร่างคล้ายๆผลไม้คล้ายกีบมะเฟืองเหมือนกับมะเฟืองเป็นม่านหินปูนค่ะม่านหินปูนนี่คือม่านหินปูนเป็นกลีบค่ะนะคะกลีบพวกนี้ค่ะที่โปร่งแสงทะลุผ่านทุกกลีบผ่านจะส่องให้ดูค่ะนะคะแสงทะลุได้เลยได้ค่ะถ้าคุณพี่มายืนตรงนี้ค่ะได้ครับคุณพี่ดูตรงนี้นะคะได้ครับเมื่อเราส่องไปผ่านนะคะแสงสามารถลอดผ่านที่กลีบได้ค่ะลอดผ่านไม่ควรส่องหินเด็ดขาดค่ะโปร่งแสงทุกกลีบผมเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรโอเคมันโปร่งแสงผ่านโอเคครับเนื่องจากมันเป็นคาร์บอเนตค่ะไม่เหมือนคาลไซด์คือโปร่งแสงค่ะและแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะคาร์บอเนตบางอย่างจำเป็นนะคะตัดเป็นทางผ่านเพื่อเดินรอดค่ะอันนี้เป็นรอยตัดเป็นทางผ่านค่ะทางเดินของถ้ำค่ะแสดงว่าเมื่อก่อนนี้มันจะยาวลงมาค่ะติดเลยใช่ตัวศีรษะแต่ต้องตัดค่ะนะคะเพื่อทำทางเดินภายในถ้ำนั่นเองค่ะครับผมฮะรอศีรษะถ้ำบนค่ะหินย้อยคมช้าๆนะคะนี่เป็นสายหินย้อยนะคะมันคมเดี๋ยวประมาณนะคะจะถ่ายภาพนะคะก็ดีครับเผ่าพันธุ์คือหินย้อยกำลังเกิดใหม่ทั้งหมดเป็นสีขาวกำลังเกิดใหม่ทั้งหมดค่ะก็คือมันกำลังอยู่ในกระบวนการเกิดอยู่นะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะจากสีขาวไปเป็นสีดำเพราะเปลี่ยนสีความชื้นขั้นสูงเกินไปค่ะยิ่งชื้นยิ่งเกิดทางถ้ำค่ะนะคะตัวศีรษะด้านบนช้าๆจะประมาณนะคะตรงที่ก้นกับก้นนะคะก้นยกขึ้นมาช้าๆลองกล้องถ่ายภาพนะคะครับระวังด้านซ้ายค่ะหินย้อยตอนนี้เคยมีคนชนค่ะทำให้ศีรษะแตกมาหลายคนแล้วค่ะเย็บหลายเข็มนะคะเย็บหลายเข็มโอเคครับผมจะระวังก้มศีรษะช้าๆนะคะคืออันนี้โอ้โหนี่เป็นรอยตัดเป็นให้เป็นช่องมาได้นะเพื่อจะลอดผ่านมาได้ค่ะต้องเอากระเบื้องเข้ามาในถ้ำนั่นเองค่ะครับสู่ห้องที่3ของถ้ำเป็นห้องที่3นี่ห้องที่3ค่ะมีอยู่8ห้องโถงนะคะนี่5ไร่เศษของถ้ำค่ะความแตกต่างนะคะหินย้อยทั้งถ้ำเยอะมากค่ะกำลังเกิดใหม่ทั้งหมดทั้งถ้ำเลยค่ะเห็นไหมคะเขาขาวนี่คือกำลังเกิดใหม่ค่ะดูสิคะคล้ายหลอดกาแฟมันหลอดน้ำค่ะกำลังเกิดใหม่นะคะมีสีขาวนะคะสังเกตคุณที่เห็นหยดน้ำใสๆไหมคะมีน้ำอยู่ค่ะหินย้อยห้ามแตะสัมผัสน้ำที่ห้ามแตะน้ำเพราะว่ามือมีไขมันค่ะฝุ่นละอองทำให้หินไม่เติบโตได้ค่ะน้ำพวกนี้ก็ห้ามทานกินแล้วเป็นโรคนิ่วซึมมาจากบนข้างบนใช่ไหมในถ้ำค่ะน้ำระเหยในอากาศค่ะการเป็นหยดน้ำไหลมาเองได้ค่ะนะคะก็มีส่วนประกอบของน้ำฝนบ้างก็มีค่ะเวลาฝนตกหนักไหลตามซอกหินตามผนังของถ้ำนั่นเองค่ะเป็นหยดมาเลยเนาะหยดมาตลอดเวลานะคะฝนจะผ่านชั้นหินแต่ละชั้นใช้เวลานานมากๆทีเดียวค่ะนานมากถ้าแตะมันค่อยๆแห้งนะคะเนื่องจากกวนการสัมผัสมากค่ะเป็นแร่ธาตุที่ไวมากทีเดียวค่ะห้องที่3นะคะเรียกห้องนี้ว่าทานอโนดาตน้ำตกเป็นชั้นๆน้ำตกหินปูนค่ะเงยหน้าไปบนค่ะเป็นโพรงไม่ทะลุนะคะโพรงใหญ่บ้างลึกบ้างตื้นบ้างนั่นกับเพิ่มขึ้นกับเพิ่มลง
แต่เฉาะถ้ำใต้ท้องทะเลในสมัยก่อนค่ะเห็นไหมคะเหมือนกับเมืองบาดาลค่ะคล้ายๆเมืองบาดาลค่ะเป็นโพรงกันไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ค่ะนี่คือโพรงกันค่ะน้ำแปดเฉาะทางถ้ำค่ะคุณมิ่งถอยลงมาก่อนค่ะถอยลงมาถ่ายมุมนี้ถอยลงถ่ายมุมนี้ค่ะเห็นไหมคะอันนี้จะสวยกว่านะคะหินย้อยเยอะกว่าหลายเท่าค่ะถ่ายมุมนี้สิคะหินย้อยเยอะมากค่ะทางถ้ำค่ะทางถ้ำเลยนะคะกำลังเกิดใหม่ๆเลยค่ะแสดงว่ามันก็ยังจะย้อยลงมาอีกย้อยลงมาอีกค่ะใช่ค่ะนี่ค่ะแต่เขายาวช้ามากค่ะนะคะหินย้อยในการเติบโตนะคะ5 ปี2 เซนติเมตรค่ะ5 ปี2 เซนได้2 เซนค่ะใช่ไม่เสมอไปนะคะไม่เสมอไปถ้าเป็นฤดูฝนหินเกิดเร็วกว่าฤดูแล้งหลายเท่าค่ะก็เป็นฝนตกหนักก่อนค่ะจะเกิดเร็วกว่ามีน้ำไหลลงมาเร็วใช่ค่ะใช่แล้วค่ะมีน้ำฝนไหลมาตามซอกหินตามผนังของถ้ำนั่นเองค่ะนี่ค่ะดูสิคะนี่ค่ะเห็นหยดน้ำไหมคะกำลังไหลลงมาเห็นไหมคะทางถ้ำตลอดเวลาทางถ้ำเลยค่ะจะเป็นอย่างนี้ทุกถ้ำไหมสำหรับถ้ำที่ยังเป็นอยู่ก็คือจะมีอากาศร้อนอย่างนี้ใช่ไหมใช่แต่ถ้ำเป็นหาได้ยากกว่าถ้ำตายนะคะส่วนมากจะเป็นถ้ำตายแล้วค่ะที่มีเกาะกาดทายเทค่ะหินจะไม่เติบโตนั่นเองค่ะถ้ำเป็นหาได้ยากมากค่ะนะคะไปสู่ห้องมันทางนี้แหละช้าไปห้องที่4กันนะคะเชิญให้พี่เขาไปก่อนคุณพี่เห็นน้ำฝนไหมคะเราเวลาน้ำฝนไหลลงมาตามซอกหินตามผนังถ้ำอย่างนี้คะไหลมาสู่ตามพื้นดินค่ะไม่ท่วมขังนั่นเองค่ะทำไมน้ำฝนไหลมันมีสีขาวเพราะน้ำฝนมีกรดคาร์บอนิกอ่อนเลยขาวได้ค่ะกรดคาร์บอนิกอ่อนค่ะก็มาจากอยู่ในชั้นหินค่ะใช่ค่ะในชั้นหินค่ะผสมกับแร่ธาตุค่ะผสมกันค่ะน้ำฝนค่ะผสมกับแร่ธาตุค่ะมีสีขาวนั่นเองค่ะตกหนักจะไม่ท่วมขังนะคะพอพื้นที่สูงเกินไปน้ำไม่ท่วมขังนั่นเองค่ะดูมาดูตรงนี้นะคะช้าๆนะคะเราเห็นทางนี้ไหมคะเห็นไหมคะขอช้าๆลองพื้นลื่นค่ะลองลื่นนะคะลองพื้นลื่นในหินปูนค่ะมีแร่ธาตุค่ะนะคะแร่ธาตุขาวๆแวววาวค่ะนี่เป็นแร่ธาตุในหินปูนค่ะเขาเรียกว่าแร่ธาตุแคลไซต์ค่ะนี่เป็นแคลไซต์นะคะลักษณะเด่นคือแวววาวค่ะเป็นแคลไซต์ไม่โปร่งแสงค่ะถ้าเป็นคาร์บอเนตยังโปร่งแสงนั่นเองค่ะนะคะอันนี้คือตัดเป็นทางผ่านเพื่อเดินลอดผ่านไปได้นั่นเองค่ะอันนี้คือเกิดจากการตัดเนาะตัดใช่ค่ะต้องเอากระเบื้องแต่ละแผ่นแบบเข้ามาในถ้ำนั่นเองค่ะนะคะทำทานจะได้ไม่หกล้มไม่ลื่นเกินไปค่ะนะคะระวังและระวังเราลองศีรษะลงศีรษะข้างหน้าด้านขวาหินย้อยคมช้านะคะห้ามแตะหินค่ะพี่ห้ามแตะหินขวาเราศีรษะหินย้อยอย่างประมาณนะคะหินย้อยคมดูสิคะนี่ค่ะตัดแล้วเป็นแบบนี้ค่ะนะคะตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะเช่นกันค่ะเป็นชั้นหินค่ะนะคะขาวแวววาวเป็นแคลไซต์ค่ะดูเป็นแร่ธาตุเลยเป็นแร่ธาตุค่ะนี่ค่ะแร่ธาตุอย่างนี้เลยค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะมันหักง่ายค่ะมันไม่แข็งแรงเท่าที่ควรค่ะแต่มันไม่หล่นหรอกค่ะนะคะลองพื้นลื่นค่ะพื้นจะเปียกชื้นบ้างช้าๆลองพื้นลื่นเดี๋ยวพอถึงพัดลมหน้าขอหยุดพักหน้าพัดลมนะลงศีรษะด้านซ้ายค่ะซ้ายมือลงศีรษะหินย้อยคมช้าๆนะคะนี่ค่ะสู่ห้องที่4หินย้อยทั้งถ้ำเยอะมากค่ะพอสู่ห้องที่4กันต่อค่ะที่เรามาใส่ควันนะคะหินย้อยเยอะมากหินย้อยเยอะมากทั้งถ้ำเห็นไหมคะดูสิคะน้ำตัวจะผ่านชั้นหินแต่ละชั้นใช้เวลานานมากค่ะนะคะถ้าแตะมันค่อยๆแห้งได้ค่ะหยดสู่พื้นเป็นหินงอกค่ะถ้าไปโดนหินกรวดมันจะไม่เติบโตก็เป็นดินเหนียวค่ะเป็นหินงอกขึ้นมาเองได้ค่ะนะคะนี่ค่ะดูสิคะถ้าเราไม่ทำทางมันจะแฉะแบบนี้ตลอดทางเดินค่ะทางถ้ำพื้นเปียกชื้นค่ะค่าดินเหนียวค่าดินโคลนทางถ้ำค่ะนี่ก็คือหินย้อยเกิดใหม่ค่ะกำลังเติบโตกำลังเกิดใหม่ไม่ได้ตัดไม่ได้หักนะคะกำลังย้อนลงมาค่ะเกาะประมาณสัก10 หลอด20 หลอดแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นได้ค่ะเนี่ยค่ะ5 ปี 2 เซนหินย้อยค่ะ5 ปี 2 เซน5 ปี 2 เซนติเมตรค่ะนะคะอันนี้ 4-5 เมตรหลายเป็นร้อยปีเป็นล้านปีนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะห้องที่4นะคะเรียกห้องนี้ว่าสกุลนาชาติภูหาสกุลนาคือนกเงยหน้าไปบนค่ะรูปร่างคล้ายนกอินทรีค่ะเป็นหินย้อยของถ้ำนะคะลูกตาจะงอยปากปีกของนกแล้วก็ขานกทานกกลางเป็นอินทรีค่ะ
อันนี้นกอะไรนะนกอินทรีนี่คือนกอินทรีบางคนเห็นเป็นนกเขาและเจกระบองนะคะด้านข้างคล้ายๆเป็นปีกนกค่ะเหมือนปีกนกหินย้อยค่ะนั่นคือปีกมีเฉพาะปีกด้านซ้ายนะคะบางคนเห็นเป็นโขงช้างค่ะนะคะคล้ายๆโขงช้างมองได้หลายรูปแบบจินตนาการค่ะก็คล้ายๆอยู่นะคะทำไมถึงเรียกถ้ำเขาบินนะคะเมื่อก่อนนะคะมีพ่อค้าและเรือสำเภาผ่านมาเรือก็เกิดอับปางเมื่อชนภูเขาข้างบนค่ะจึงบินชาวบ้านจะเรียกถ้ำเขาบินก่อนนะคะและมีการพูดเพ้นไปมาเป็นถ้ำเขาบินนั่นเองค่ะเมื่อก่อนชื่อถ้ำเขาบินนะคะนี่เป็นไฮไลท์ค่ะเป็นรูปนกกลางปีกอินทรีค่ะนี่ไฮไลท์เลยนี่คือไฮไลท์ของถ้ำเลยค่ะตัวนี้เรียกว่าสะพานหินนั่นเองค่ะคือสะพานหินนั่นเองค่ะเหมือนนกอินทรีเห็นไหมคะครับผมมีจะงอยปากเหมือนนกอยู่เนาะใช่ค่ะนี่ค่ะนี่คือจะงอยนี่คือลูกตานะคะนี่คือช่วงจะงอยปากนะคะนี่คือจะงอยปากนี่คือปีกของนกคล้ายๆเป็นขานกนี่นะคะคล้ายๆกันขานกค่ะครับคุณพี่ถ่ายตรงนี้สิคะตรงนี้สวยมากค่ะหินย้อยเยอะทั้งถ้ำค่ะมุมนี้ค่ะจริงๆตรงนี้มุมดีมากเลยโดนพัดลมด้วยพัดลมเป่าคนก่อนจะได้ขาร้อนค่ะอยู่ตรงนี้สักพักนะพี่ไหวไหมคะไหวครับไหวให้เห็นเหงื่อออกเยอะมากไม่ไหวไม่หมอนนะคะร้อนมากเลยนี่ร้อนค่ะร้อนถ้าเป็นช่วงเมษาประมาณ40องศาขึ้นไปอุณหภูมิสูงกว่าเมษายนในถ้ำนะคะ43องศาเต็มที่เลยค่ะโซนนี้ขาวหมดเลยแสดงว่าก็กำลังย้อยมาอยู่กำลังย้อยลงมาพยายามเปลี่ยนหลอดไฟค่ะนี่ค่ะสปอตไลท์มันแรงมากค่ะทำให้หินดำน้ำหมองคล้ำเร็วได้ค่ะมันร้อนเกินไปค่ะนะคะ LED ไม่สว่างแต่ไม่ทำลายแร่ธาตุอันนี้จะดีกว่าค่ะไม่ทำลายแร่ธาตุค่ะทำไมนั้นใช้สปอตไลท์ใช่ค่ะนี่เป็นของเทศบาลมาติดค่ะเขาจะได้เห็นให้มันสว่างแต่มันทำลายแร่ธาตุในหินนั่นเองค่ะนี่คือท่ออากาศค่ะทำขึ้นไม่ได้ผลถ้าเปิดท่อมีกลิ่นอับเหม็นพอสมควรค่ะใช้ไม่ได้ผลท่ออากาศค่ะต่อมาจากข้างนอกค่ะใช้อากาศข้างนอกท่อสู่ในถ้ำไม่ได้ผลค่ะทั้ง8ห้องเลยค่ะยกเลิกการใช้ค่ะก็คือไม่เข้ามาต้องใช้พัดลมเป่าแทนที่ค่ะระบายอากาศแทนที่หายร้อนค่ะโดนสายไฟเส้นที่ผ่านการโดนสายไฟนะคะลงพื้นลื่นค่ะลงลื่นมาดูตรงนี้สิคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะดูที่ไม่เปิดไฟนะคะหินจะขาวมากเลยค่ะคุณที่มาทางด้านซ้ายมือสิคะนี่ค่ะนี่คือข้างในเป็นกำแพงข้างผนังถ้ำค่ะพอไม่ใช้ไฟส่องนะคะหินจะขาวแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะได้ผลค่ะตอนนั้นไม่ควรเดินเข้าไปนะคะพื้นแฉะเดินไปติดรองเท้าค่ะเปลี่ยนพื้นเปียกชื้นมากทีเดียวค่ะนะคะดินพวกนี้ค่ะเป็นดินเหนียวที่คล้ายๆเป็นปั้นโอ่งมังกรค่ะดินเหนียวปั้นโอ่งได้ค่ะดินเหนียวเอาไปปั้นโอ่งได้เลยโลศีรษะข้างหน้าด้านขวาหินย้อยคงกระทานะคะศีรษะขวามือถ้าเราศีรษะของหินย้อยอย่าประมาณนะคะตัวนี้ก็สวยเห็นไหมคะพอเปลี่ยนหลอดไฟพอสีเขาก็ขาวขึ้นได้เหมือนเดิมค่ะมีสีขาวนะคะมาดูกันด้านขวามือกันบ้างค่ะข้อด้านขวามือนะคะเห็นไหมคะดูความชื้นแต่ละที่ค่ะนะคะเพียงแค่แตะสัมผัสหินนะคะมันก็กลายเป็นสีน้ำตาลถาวรจะไม่ขาวค่ะเนื่องจากมือเรามีไขมันไม่ควรแตะหินดีกว่าค่ะห้ามแตะสัมผัสหินอันนี้ยังชื้นอยู่เลยนะยังกำลังไหลลงมาเลยนี่คือการเกิดของเสาหินที่เห็นชัดมากค่ะนะคะน้ำจากหินย้อยไหลลงสู่พื้นลงมาค่ะเป็นหินงอกขึ้นมาเองได้หินงอกรูปร่างกลมและมนทั้งสองค่ะมาชนกันเข้าค่ะเป็นเสาที่มีขนาดใหญ่มากค่ะเรียกว่าเสาหินนั่นเองค่ะคือเสาหินค่ะเล็กบ้างใหญ่บ้างค้ากันไปค่ะโอกาสชนได้ค่ะอย่างอันนี้ก็คือมาชนกันแล้วชนกันแล้วค่ะชนกันแล้วค่ะเป็นเสาหินนั่นเองค่ะอันนี้ก็รอเวลาชนปีละ2 เซน5 ปี 2 เซน5 ปี2 เซนติเมตรค่ะ5 ปี 2 เซนนี่ค่ะนี่ก็เป็นเสาหินที่ชนกันแล้วค่ะนะคะทั้งถ้ำค่ะเป็น10 ปีกว่าจะมาชนกันนานเกิน10 ปีขึ้นไปค่ะนานก็เกิน10 ปีค่ะนะคะคล้ายๆพวกป่าโกงกลางคล้ายๆป่าชายเลนนะคะเหมือนกับป่าชายเลนของถ้ำเลยค่ะใช่มีส่วนคล้ายๆนะคะครับในค่ะสินค้าสองฝากทางไม่ควรเดินเข้าไปค่ะพื้นปีกชื้นมากค่ะลองพื้นลื่นดินเหนียวปั้นโอ่งสู่ห้อง5ท้องพระโลงของถ้ำนี่คือห้องที่5ค่ะอ๋อนี่กว้างมากใหญ่สุดของถ้ำค่ะนี่คือใหญ่สุดก็ใหญ่จริงๆนี่คือใจกลางถ้ำค่ะนะคะแต่ส่วนทุกที่ทุกถ้ำค่ะห้องนี้มีชื่อว่า
เทวสภาสโมสรภายห้องประชุมเทวดาของถ้ำค่ะชื่อ ใหญ่ แต่ละ มาก ห้องตามลักษณะของหินนะคะ ตรงกลางถ้ำค่ะเสาใหญ่สุดคือเสาเอกค่ะนะคะเสาเอกคล้ายเสาทำถ้ำเลขเสาเอก ขวาคือเสารองมีเสาเอกเสารองของถ้ำค่ะเคยพยายามเจาะปล่องให้อากาศถ่ายเทค่ะนะคะในตัวนี้ค่ะที่เคยเจาะปล่องไว้ค่ะแต่เจาะไม่ผ่านนะคะเนื่องจากหินมีความหนาเกินไปค่ะคืออันนี้คือคนเจาะเจ้าหน้าที่เจาะค่ะพยายามจะเจาะลงมาแล้วไม่ผ่านค่ะเพื่อให้อากาศถ่ายเทไม่ได้ผลค่ะหินมันหนาเกินไปค่ะทำให้เกิดการสะเทือนถล่มได้ค่ะแล้วเลิกเจาะปล่องค่ะนะคะครับผมไม่เป็นไรฮะก็อนุรักษ์ไว้อาจจะร้อนหน่อยก็เตือนผู้ที่จะเข้ามานะคะเห็นไหมคะเสาเอกเป็นเสาที่มีขนาดใหญ่ของถ้ำค่ะคล้ายๆเสาคำถ้ำค่ะนี่คือเสารองหรือเสาโทนั่นเองค่ะนี่ย้อยลงมาจนเป็นเสาโทเสาเอกนะคะแต่ละเสานี้ใช้เวลานานเป็นล้านปีของถ้ำเลยค่ะนะคะในห้องที่5จะมีหินคล้ายๆรูปร่างคล้ายๆพระยืนอยู่ค่ะเป็นองค์พระยืนค่ะถ้ามันตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะต้องจินตนาการเป็นรูปพระนะคะเป็นรูปองค์พระนะคะใช้จินตนาการเดี๋ยวช้าๆนะคะขอส่องไปตามพื้นทางเดินก่อนนะคะลองพื้นลองลื่นนะคะคุณพี่ผู้ชายลองเงยหน้าไปข้างบนค่ะเห็นนะคะเนี่ยค่ะคล้ายๆพระยืนอยู่ค่ะเห็นเป็นองค์พระไหมคะเห็นไหมคะกลมๆคล้ายเสียนพระขาวคล้ายเป็นจีวรท่านี้เหมือนกับขาพระยืนหันข้างๆค่ะเป็นองค์ยืนของถ้ำคล้ายๆพระยืนค่ะคล้ายอยู่ครับส่วนด้านล่างค่ะคล้ายกับองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะมีส่วนคล้ายเห็นไหมคะข้างล่างค่ะมีส่วนคล้ายองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะหินงอกคล้ายๆค่ะนะคะตามจินตนาการค่ะเดี๋ยวไปดูหินย้อยกำลังเกิดใหม่นะคะซึ่งมีสีขาวเยอะมากกำลังเกิดใหม่ค่ะคล้ายกับหลอดกาแฟมันหลอดน้ำนั่นเองค่ะหลอดน้ำ